คุณมีภาษาไทยไว้กับตัวมันเป็นเสน่ห์ดิฉันเชื่อว่าโลกนี้ไม่มีไปไหนคนก็ประทับใจใช่ค่ะเพราะว่านี่คือสุดยอดของความเป็นไทยใช่มันเป็นภาษารากเหง้าเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามอาหารไทยอร่อยมวยไทยศิลปะวัฒนธรรมไทยอะไรต่างๆแล้วเราจะให้คนอื่นเนี่ยซึ่งไม่ใช่คนไทยมาเก็บเกี่ยวไปในประเทศเขาหรือสิ่งหนึ่งที่ตัวเองรู้สึกและรักที่สุดแล้วก็จะไม่โกหกใครเลยนะคะก็คือความรักในความเป็นไทย